เราจะมาสาธิตการชิมน้ำทะเลครับน้ำทะเลแปซิฟิกเลยครับไปเลยหลายๆคนแม่งงงครับว่าทะเลแปซิฟิกกับทะเลอ่าวไทยมันจะเค็มเหมือนกันหรือเปล่ามาดูกันครับเฮ้ยเอานายหันมาเดี๋ยวรอขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเค็มเหมือนกันครับสุดยอดเฮ้ยอีกครั้งคนดูไม่เห็นชัดไหมครับอีกครั้งครับอะไรนี่สุดยอดมากครับรสชาติเหมือนกันครับโอ้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับโลแบตเตอรี่แล้ว